ต้องตัดสบู่แนวนอนแนวตั้งขึ้นอยู่กับลายของสบู่เป็นลายเป็นลายแนวนอนก็ต้องตัดแนวนอนทำเองเอาไม้มาเศษไม้จะมีเศษไม้มีเลื่อยก็สามารถทำได้ใช้วิธียึดน็อตเอาเพราะว่าถ้าเกิดติดกาวแล้วซื้อมา250จากช้อปปี้เป็นเลื่อยฉลามเอามาเปลี่ยนเป็นตากีตาร์ใส่แพงใช้ได้100 กว่าบาทแล้วแต่ร้านแล้วแต่ยี่ห้อตัดผ่านไม่ได้ให้ผมตัดนี่มันติดตรงนี้หน่อยต้องปรับตรงนี้ลงเวลาตัดมันจะเป็นมันพอดีมันจะตัดไม่ขาดมันต้องแบบที่มันใบมันลงกันหน่อยนะเขาไม่มีขายเหรอต้องทำเองแพงมากเหรอหลักพัน5,000เลยเหรอแต่เขาทำดีกว่านี้ทำแบบว่าจะมีแบบหลายชั้นอะไรเงี้ยมีหลายชั้นเพราะมันปรับได้หลายระดับนะผมมันตัดระดับเดียวก็ทำร่องเดียวอย่างเงี้ยถ้าทำหลายชั้นก็จะมีหลายร่อง
อันนี้คือท่าพักเหรอหรือไง นี่ถ้าสไลด์นี่ อ๋อท่าสไลด์